ไทย PBS เปิดเวทีให้พรรคทางเลือกใหม่ร่วมประชันวิสัยทัศน์นะครับและตอบคำถามสดจากผู้ชมทางออนไลน์กับหัวข้อประเทศไทยทำอย่างไรไม่ปฏิวัติครับเวทีประชันวิสัยทัศน์ใช้ชื่อว่าเลือกตั้ง 62 ส่งเสียงประชาชนวันนี้วันแรกนะครับเชิญตัวแทน 4 พรรคการเมืองทางเลือกใหม่ก็คือพรรคไทยศรีวิไลย์พรรคประชาชาติพรรคพลังสังคมและพรรคเสรีรวมไทยดีเบตหัวข้อประเทศไทยทำอย่างไรไม่ปฏิวัติทั้ง 4 คนมีมุมมองต่างกันเรื่องต้นตอของการทำรัฐประหารนะครับทั้งทุจริตคอร์รัปชันความขัดแย้งทางการเมืองหรือการไม่เคารพหลักการประชาธิปไตยแบบรัฐสภาจนกลายเป็นเงื่อนไขการทำรัฐประหารครับผมจะบอกว่าถ้าการเมืองเนี่ยมันหัวกันได้เนี่ยแสดงว่ามีพรรค2 พรรคคนนี้โกงเราหัวกันเราไม่ประท้วงกันนะแล้วใครเสียประโยชน์ประชาชนเสียประโยชน์นะครับมันกลายเป็นบุฟเฟ่คาบิเนตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ประชาชนออกมาขับไล่เนี่ยชอบทำแล้วประชาชนก็จะเลือกเองว่าถ้าคุณไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลือกไปเลือกพรรคอื่นคนอื่นไปเสียต้องปล่อยให้การประชาธิปไตยเป็นไปตามคันลองของมันอย่างเช่นเหมือนประเทศมาเลเซียอะไรก็ดีมันจะไปปรับเองไม่ใช่ว่าอะไรถูกผิดนิดหน่อยก็บอกอ้างปฏิวัติทั้ง 4 ยังเสนอวิธีแก้ปัญหานะครับอย่างการลงโทษนักการเมืองทุจริตให้เด็ดขาดทั้งจำคุกยึดทรัพย์หรือประหารชีวิตนักการเมืองต้องไม่สร้างความขัดแย้งห้ามนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารรวมถึงการปลูกฝังความรู้สึกหวงแหนประชาธิปไตยนะครับและถ้ามีรัฐประหารประชาชนต้องออกมาต่อต้านไทย PBS เปิดเวทีรับฟังความเห็นจากหลายภาคส่วนมาตลอดกว่า 2 เดือนนะครับก่อนจะรวบรวมข้อมูลเพื่อกำหนดเป็นประเด็นจัดเวทีพิเศษ 3 วันติดต่อกันจนถึงวันพุธนี้เพื่อให้พรรคการเมืองนั้นได้เสนอนโยบายของตัวเองวิจารณ์นโยบายของพรรคอื่นรวมถึงตอบคำถามจากผู้ชมทางออนไลน์ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับหัวข้อดีเบตคือธรณีนี้หนี้ครองเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ